ในอดีตการที่เนิ่นนานผ่านมานั้นในป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่มากมายยังมีอหิงสาหรือควายป่าตัวหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมามันเป็นควายป่าที่มีลักษณะงามมากตัวของมันนั้นมีขนาดใหญ่โตล่ำสันกว่าควายป่าทุกตัวยากจะหาควายตัวใดๆมาเทียบมันได้วงเขาของมันนั้นโค้งสวยงามและแข็งแรงลำตัวใหญ่ท่วงท่าพ่วงพีขาทั้งสี่ข้างของมันมีสีเทาตั้งแต่ข้อขาลงไปและขาทั้งสี่นั้นก็แข็งแกร่งยิ่งนักสามารถพามันวิ่งบุกตะลุยไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วทันใจนึกมันเป็นควายตัวผู้ที่ไม่อยู่ในฝูงทั้งที่มันสามารถเป็นจ่าฝูงได้แต่มันกลับชอบที่จะท่องเที่ยวไปในป่าตามใจของมันด้วยรูปลักษณ์ที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งรวมถึงสายตาที่ดีผิดกับควายป่าทั่วไปแถมยังมีจมูกดีเยี่ยมสามารถสัมผัสถึงกลิ่นในระยะไกลๆได้ทำให้มันลำพองใจในความแข็งแรงของมันเป็นอย่างมากเจ้าควายป่าตัวนี้ชอบท่องเที่ยวไปทั้งในป่าและบางครั้งก็ออกมาท่องเที่ยวแถบชายป่าด้วยมันมีนิสัยเกเรชอบรังแกสัตว์น้อยใหญ่เสมอและยังชอบท้าประลองกำลังต่อสู้กับสัตว์ป่าทั้งหลายอีกด้วยถ้าเองเก่งจริงก็จงออกมาสู้กับข้าสิไอ้วัวแดงควายป่าจอมเกเรร้องท้าวัวแดงตัวหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าฝูงของวัวแดงกลุ่มนั้นถือว่าเองตัวใหญ่กว่าข้าหรือได้สิข้าจะกำราบเจ้าให้หายยโสโอหังเสียเดี๋ยวนี้แหละเจ้าวัวแดงที่มีลักษณะสวยงามตัวนั้นเอ่ยรับคำท้าจากนั้นทั้งสองก็พุ่งเข้าใส่กันและต่อสู้กันอย่างดุเดือดทว่าด้วยความที่เจ้าควายป่านั้นตัวใหญ่และแข็งแรงมากมันจึงสามารถใช้เขาโค้งอันแข็งแกร่งของมันขวิดจนเจ้าวัวแดงได้แผลชะกันต้องรีบหลบหนีไปอย่างยากลำบากเพราะบาดแผลของมันนั้นมีเลือดไหลนองออกมามากมาย พวกเจ้าเห็นไหมว่าข้าแข็งแกร่งกว่าสัตว์ตัวใดในป่านี้เจ้าควายป่าเป่าประกาศลั่นพวกวัวแดงและสัตว์เล็กๆที่อยู่แถวนั้นจำพวกเก้งกวางหรือหมาป่าต่างพากันรีบหลบลี้หนีหน้าไปเพราะกลัวจะโดนควายป่าหันมาเล่นงานพวกมันเช่นที่วัวแดงตัวนั้นโดนเจ้าควายจอมเกเรเที่ยวไปท้าไปต่อสู้และไปทำร้ายสัตว์ป่าน้อยใหญ่มากมายจนกระทั่งเวลาที่พวกสัตว์ป่าได้กลิ่นของมันว่ามันกำลังจะมาในแถบถิ่นนั้นเหล่าสัตว์ป่าต่างพากันหาที่หลบซ่อนสัตว์ตัวใดหลบซ่อนไม่ทันก็จะโดนมันวิ่งไล่ขวิดทำร้ายจนบาดเจ็บปางตายกันไปเสียแทบทุกตัวหลังจากมันเที่ยวไปต่อสู้และทำร้ายเหล่าสัตว์อยู่ในระยะเวลาหนึ่งจนไม่มีสัตว์ตัวไหนกล้าประจันหน้ากับมันก็ทำให้เจ้าควายป่ารู้สึกเบื่อหน่ายในป่านี้ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่จะเก่งกาจกล้าต่อสู้กับข้าสักตัวเวลาข้าย่างกลายไปทางไหนก็พากันหลบหนีหน้าข้าไปเสียหมดช่างน่าเบื่อเสียจริงๆถ้าอย่างนั้นข้าจะออกจากป่าบ้างดีกว่าเพื่อจะได้ทำอะไรที่สมศักดิ์ศรีกับเจ้าป่าอย่างข้าสักหน่อยเจ้าควายป่าคิดเช่นนั้นจึงออกเดินทางจากป่าลึกมุ่งตรงไปยังชายป่าแล้วเที่ยวไปแอบเดินเลาะตามสุมทุมพุ่มไม้เพื่อไปยังหมู่บ้านของชาวบ้านแห่งหนึ่งที่เป็นเหมือนด่านแรกของมนุษย์เพราะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่อยู่ติดกับป่าผืนใหญ่แห่งนี้เพียงแค่มันได้มองเห็นหลังคาบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่ลิบๆมันก็ได้ยินเสียงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านดังแว่วมากระทบกับประสาทของมันอย่างจังรวมถึงกลิ่นของสัตว์เลี้ยงต่างๆของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายรวมถึงเป็ดไก่ทั้งหลาย ในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าจะหาเรื่องสนุกๆทำได้อย่างไรเจ้าควายจอมเกเรรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องพลางวางแผนการที่จะเริ่มต้นทำเรื่องสนุกอย่างที่มันชอบเช้าวันต่อมาเจ้าควายป่าก็เดินออกมาจากป่าลึกไปยังชายทุ่งโล่งมีชาวบ้านได้ต้อนวัวออกมากินหญ้าจากนั้นเขาก็กลับไปนอนหลบร้อนที่โคนต้นไม้ใหญ่ฝูงวัวใหญ่เดินเลาะเล็มกินหญ้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบถึงชายป่าด้วยความที่พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงจึงไม่มีสัญชาตญาณเช่นสัตว์ป่าใด
เรื่องจมูกและหูของพวกมันก็ไม่อาจหารสู้กับสัตว์ป่าอย่างเจ้าควายเกเรได้ดังนั้นพวกมันจึงไม่รู้ว่ามีภัยร้ายมาถึงตัวของมันแล้วในขณะที่วัวตัวหนึ่งกำลังเล็มหญ้าอย่างไม่รู้เรื่องอะไรนั้นเจ้าควายป่าจอมเกเรก็วิ่งพุ่งเข้าใส่มันอย่างรวดเร็วมาเป็นคู่ต่อสู้ให้ข้าสักหน่อยไอ้วัวบ้านหน้าเซ่อจากนั้นมันก็เอาเขาขวิดเข้าใส่เจ้าวัวผู้น่าสงสารเข้าอย่างจังวัวตัวนั้นล้มหงายลงไปที่ท้องของมันปรากฏเป็นบาดแผลใหญ่เลือดไหลรินอย่างน่าสงสารวัวตัวอื่นพอเห็นเจ้าควายป่าตัวใหญ่โตยืนจังก้าอยู่พวกมันก็พากันวิ่งเตลิดไปคนละทิศละทางทำให้คนเลี้ยงวัวต้องรีบวิ่งมาดูเพราะได้ยินเสียงร้องของวัวทั้งหลายแต่คนเลี้ยงวัวก็ไม่พบต้นเหตุเสียแล้วเขาพบแต่วัวของเขาที่นอนอยู่กับพื้นท่ามกลางกองเลือดใครมันเป็นคนทำวะอย่าให้ข้าเจอนะข้าจะฆ่าเสียให้ตายชายชาวบ้านตะโกนก้องด้วยความเดือดดาลในมือของเขาถือพลาด้ามยาวที่พกมาเพื่อป้องกันตัวแต่กลับไม่ได้ใช้เพราะไม่รู้ว่าเป็นสัตว์หรือคนกันแน่ที่ทำร้ายวัวของเขาส่วนตัวต้นเหตุอย่างเจ้าควายป่านั้นก็วิ่งกลับเข้าไปซ่อนตัวในราวป่าและมองดูอยู่ด้วยความสนุกชอบใจคอยดูเถอะไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ข้าจะจัดการกับสัตว์เลี้ยงของพวกแกอีกจากนั้นมันก็เดินกลับเข้าป่าลึกไปอย่างสบายใจหลังจากวันนั้นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็โดนลอบทำร้ายอยู่เนืองๆทั้งช้างที่ชาวบ้านปล่อยมาให้เล่นน้ำในลำธารหรือม้าที่ชาวบ้านปล่อยมาให้กินหญ้าส่วนสัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกหมาแมวนั้นแค่ได้ยินเสียงแปลกๆพวกมันก็พากันวิ่งหนีหางชี้แล้วเรื่องสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านโดนทำร้ายจนตายบ้างพิการบ้างสร้างความเดือดดาลและความโมโหให้กับชาวบ้านมากซ้ำยังไม่สามารถหาตัวการที่ก่อเรื่องได้อีกพวกเขาจึงได้ร่วมประชุมกันโดยมีหัวหน้าหมู่บ้านเป็นคนเรียกประชุมพวกเราต้องหาตัวต้นเหตุของเรื่องนี้ให้ได้ต้องจัดเวรยามคอยเฝ้าดูสัตว์เลี้ยงของเราและหาไอ้ตัวร้ายตัวนั้นให้เจอจากนั้นเราค่อยวางแผนจัดการมันให้เด็ดขาดเมื่อได้รับคำสั่งจากนายบ้านแล้วพวกชาวบ้านทุกคนที่มีสัตว์เลี้ยงก็จัดเวรยามช่วยกันเวลาที่พาสัตว์ออกไปกินหญ้าที่ชายป่าก็จะไปกันหลายคนแล้วกระจายไปตามจุดต่างๆบางก็ขึ้นไปแอบอยู่บนต้นไม้บางก็หลบอยู่หลังพุ่มไม้แต่อยู่ในจุดที่จะเห็นสัตว์เลี้ยงของพวกเขาได้อย่างชัดเจนด้วยความย่ามใจของเจ้าควายป่าจอมเกเรพอมันเห็นว่ามีวัวออกมาเล็มหญ้าที่ชายป่าอีกครั้งมันก็รีบพุ่งออกมาจากหลังพุ่มไม้แล้วพุ่งเข้าขวิดเจ้าวัวโชคร้ายอย่างรวดเร็วและรุนแรงวัวตัวนั้นล้มหงายลงไปส่งเสียงร้องมอมอดังลั่นชาวบ้านที่แอบซุ่มดูอยู่พอเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตกใจกันมากเพราะต้นเหตุนั้นคือควายป่าตัวหนึ่งทว่ามันเป็นควายป่าที่ตัวโตมากพวกเขาจึงไม่กล้าจัดการกับมันเพราะขนาดวัวตัวโตๆมันยังพุ่งชนแค่ทีเดียวทำให้วัวตัวนั้นล้มหงายในทันทีและพวกเขาก็เป็นมนุษย์ตัวนิดเดียวหากขืนไปประจันหน้ากับเจ้าควายตัวนั้นพวกเขาก็คงจะตายเป็นแน่แท้หากโดนมันขวิดเข้าสักทีสองทีชาวบ้านเห็นว่าเมื่อฝูงวัววิ่งหนีตะเลิดเจ้าควายตัวนั้นก็เดินกลับเข้าป่าไปพวกเขารอจนแน่ใจว่ามันไม่กลับมาแน่นอนแล้วพวกเขาจึงออกมาจากที่ซ่อนแล้วรีบต้อนวัวกลับเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมทั้งพากันไปหานายบ้านเพื่อรายงานว่าตัวก่อเหตุก็คือควายป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งนั่นเองมันตัวใหญ่มากในบ้านใหญ่ยังกับช้างเลยทีเดียวชาวบ้านเจ้าของวัวว่าอย่างนั้นหน้าตาของเขาก็ยังตื่นตกใจไม่หายถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนั้นเราคงต้องหาทางวางแผนดีๆในการจับตัวมันให้ได้นายบ้านพลางนึกถึงแผนจัดการควายป่าแสนร้ายกาจตัวนั้นจากนั้นนายบ้านก็สั่งให้ชาวบ้านช่วยกันทำคอกวัวพิเศษขึ้นมาโดยคอกวัวนั้นตรงกลางจะทำเป็นลานเพื่อเอาวัวและควายใส่เอาไว้ส่วนทางเดินเข้าคอกเป็นทางเดียวที่ปากทางเข้าจะกว้าง
แต่จะค่อยๆสอบแคบลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือขนาดพอดีตัวกับเจ้าควายป่านายบ้านวางแผนว่าหากควายป่าเข้ามาตามทางนี้จนกระทั่งถึงทางแคบที่มันขยับหรือกลับตัวไม่ได้ก็จะให้ใช้ไม้สอดเข้าไปขวางไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของมันจากนั้นก็จะจัดการมันได้อย่างง่ายดายไม่นานนักคอกวัวนั้นก็สร้างเสร็จอย่างรวดเร็วและแข็งแรงชาวบ้านนำวัวควายไปใส่ไว้ในคอกนั้น 3-4 ตัวและเฝ้ารอเวลาให้ควายป่าตัวนั้นออกมาจากป่าโดยที่ระหว่างนี้ขอให้ทุกบ้านไม่นำสัตว์เลี้ยงของตนออกไปกินหญ้าที่ชายป่าอย่างเด็ดขาดเวลาผ่านไปถึง3 วันที่เจ้าควายเกเรออกมาที่ชายป่าแล้วไม่พบสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่พอจะให้มันได้ซ้อมฝีมือเลยสักตัวทำให้มันโมโหเป็นอย่างมากหลังจากอดทนรอมาถึง3 วันในที่สุดมันก็ทนไม่ไหวกล้าที่จะเดินเข้าไปยังหมู่บ้านเพื่อเสาะหาวัวควายและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านทันทีที่เท้าของมันย่างเหยียบเข้าเขตหมู่บ้านมันก็ได้ทั้งกลิ่นและเสียงของสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วยความโมโหที่มันไม่ได้ทำร้ายสัตว์ตัวใดมา 3-4 วันแล้วมันจึงรีบเดินตามกลิ่นนั้นไปจนกระทั่งมันเห็นว่ามีวัวควายหลายตัวอยู่ในคอกกลางหมู่บ้านแห่งนั้นพวกแกมาหลบอยู่ในคอกนี่เองหรือดีล่ะข้าจะได้จัดการซ้อมฝีมือให้สมใจเจ้าควายเกเรนึกชอบใจมันรีบเดินเข้าไปตามทางเดินเพราะหวังจะไปสู่กลางคอกที่มีวัวควายถูกปล่อยเอาไว้ในคอกนั้นมันไม่ทันได้สังเกตว่าช่องทางเดินที่มันเดินเข้ามานั้นเล็กและแคบลงเรื่อยๆจนกระทั่งมันเดินมาถึงทางที่กว้างขนาดแค่พอดีกับตัวของมันและในตอนนั้นเองชาวบ้านที่แอบดูอยู่ก็ออกมาจากที่ซ่อนมันหลงกลแล้วรีบสอดไม้กั้นตัวมันไว้เร็วๆนายบ้านสั่งลูกบ้านเช่นนั้นแล้วลูกบ้านที่เป็นผู้ชายก็กรูกันเข้ามาช่วยสอดไม้กั้นไม่ให้มันวิ่งตะลุยไปข้างหน้าหรือก้าวถอยหลังได้เอ็งเสร็จพวกข้าล่ะไอ้ควายป่าจอมเกเรวันนี้เอ็งไม่รอดแน่ชาวบ้านที่วัวควายถูกเจ้าควายป่าเกเรทำร้ายจนบาดเจ็บล้มตายและบางตัวก็พิการนั้นต่างเอ่ยออกมาด้วยความคุมแค้นเอ็งตายตามวัวของข้าไปเสียเถอะขืนปล่อยเอ็งไว้วัวควายของชาวบ้านก็คงจะไม่เหลือแน่ๆชาวบ้านที่โกรธแค้นตะโกนอย่างนั้นจากนั้นชาวบ้านหลายคนก็พากันไปคว้าไม้เพื่อมารุมตีเจ้าควายป่าตัวใหญ่จอมเกเรกันอย่างไม่ออมมือและไม่คิดไว้ชีวิตมันเจ้าควายเกเรนั้นแม้จะตัวใหญ่กำยำพ่วงพีมีกำลังวังชามหาศาลมีเข่าที่โค้งและอันตรายทว่าในตอนที่มันโดนรุมทำร้ายมันก็เกิดความรู้สึกอาฆาตแค้นพวกชาวบ้านเป็นอย่างมากที่มารุมตีมันทั้งที่มันมีเพียงตัวเดียวแต่ชาวบ้านนั้นมีมากมายหลายคนด้วยความอาฆาตแค้นมันจึงคิดขึ้นในใจพวกเอ็งรุมตีข้าเพียงตัวเดียวหวังจะฆ่าให้ตายดีล่ะถ้าอย่างนั้นชาติหน้าข้าจะฆ่าพวกเอ็งเสียทั้งหมดจากนั้นเจ้าควายป่าจอมเกเรก็สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นนั่นเองด้วยบุพกรรมในชาติต่างๆที่แต่ละคนต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติทั้งที่เกิดมาแล้วเป็นคนดีได้บำเพ็ญเพียรทำความดีทั้งบางชาติก็เกิดมาหลงผิดทำความชั่วและชาติหนึ่งนั้นเจ้าควายป่าก็ได้เกิดมาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในตระกูลสูงศักดิ์และชาวบ้านที่รุมตีทุบมันจนตายก็เกิดมาเป็นชาวเมืองพาราณสีและใกล้เคียงบางส่วนก็ได้ไปเกิดเป็นลูกชายในตระกูลพราหมณ์และตระกูลพ่อค้าชั้นสูงจากนั้นพวกเขาก็ได้วางแผนกันล่อลวงและเล่นงานชายหนุ่มตระกูลสูงศักดิ์คนนั้นจนเขาหลงผิดเห็นผิดเป็นชอบและได้กลายมาเป็นโจรร้ายเข่นฆ่าผู้คนหลายร้อยจนเกือบถึง 1,000 คนซึ่งล้วนแต่เป็นชาวบ้านที่เคยก่อเวรก่อกรรมมากับเจ้าควายป่านั่นเอง